ผมจะปลูกนี่พี่กำลังเล่นกล้องรอก่อนอยู่นั่นแหละยังไม่ต้องถอดนี่ดูแบรนด์ทั้งเพราะว่าให้เหลือมันยิงไฟฝั่งนี้บีไฟฝั่งขวเก็บตัวเดี๋ยวอิงรอลุงผมขอจะดูนิดนึงว่าผมจะปลูกได้ไหมมันมีครับสองคนนี้ไปนู่นครับบีใครวะเนี่ยพี่กำลังเล่นกล้องรอก่อนอยู่นั่นแหละยังไม่ต้องถ่ายน้องดีแจ๊คได้ยินเลยอิงตัวถอดนี่ดูแบรนด์อย่ายกสูงเกินเอามาโดนกล้องไฟแบบข้างเพราะว่าให้เหลือมันยิงไฟฝั่งนี้บีไฟฝั่งขวาอิงไฟฝั่งนั้นนะเอาทำไมเริ่มไปฝั่งนี้เราไฟไปฝั่งตรงนู้นได้ไหมนั่นยิ้มแป๊บนึง1 2 3ก่อนแล้วนะปล่อยเดี๋ยวพอตรงนั้นมีน้ำตก
นี่อยู่นี่นี่โอ้โห โอ้ยหนาวมันไปถ่ายในเครื่องบินด้วยไหม ผู้ประสบภัยอะนั่นแหละสวย อะไรของยีวะ ไปอยู่ไปหวังด้วย อะไรเนี่ยงงทางด้วยอีก ไปไม่รู้ว่าจะไปนู่นต่อ วันหนึ่งเอาไปถ่ายด้วยหนู นะ ถ่ายในกลุ่ม ไหนไหน ให้เห็นน้ำตกกัน เองก็โผล่ ถ่ายเองกำลังถ่ายก็ได้ถ่ายวิดีโอก็ได้จอดแล้วก็ปีนขึ้น
เฮ้ย แล้วมี นี่เรามาดูยีพายเรือกันนะครับก้มหน้าก้มตาดูยี่ เอาตัวนี้ ใส่ มีคนเข้าแถวอีกเปล่า มีแต่ไม่สนอุ้ยขอโทษไม่เล่น ยีทำอะไรอ่ะเรือยีเหมือนกล้วยเลย จะเข้าไปในนั้นอยู่แล้วนั่นแหละ หลังระวังกล้องมาเบียร์ได้ดิ อย่าเล่นทำไมขายเปียกขนาดนี้พี่ขายยังไงแล้วก็ดูทำดิอุ้ยตัวอะไรอ่ะพี่แมงมุมยีแมงมุมเข้าเรือถ้าเป็นยีกระยิบให้เปียกครับกำลังกินนั่งคุยได้ยินเปล่านะยาอุ้ยแมงมุมอาบี้ที่หลังเองมีไหมอ่ะ ไม่มี แต่ว่าที่หลังยีมีนะแมงมุมอ่ะ หลายตัวนะพี่ แต่ถุงเท้าอีกเดี๋ยวไม่สังเกต อุ้ยเนี่ย ไปหรอก อุ้ยค่ะมันคือแมงมุมอ่ะพี่มันอยู่ตรงนี้อ่ะแมงมุมอยู่ตรงนี้อ่ะ เหยียบสิ เหยียบไม่โดนนะตัวเล็กตายซะไปกลับบ้านนี่ไปกลับนาทีถึงพอดีขึ้นโบ อิงสอนให้อาบีบ เดี๋ยว يا الله عبادك يا الله نحن عبادك نطلبك وشادك في السراء أضاء نقول الحمد لله على كل الحلول